ดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้พี่แคทก็มีเคล็ดลับผิวขาวของพี่แคทมาบอกอีกแล้วค่ะนี่ค่ะเป็นตัวนี้เลยค่ะตัวนี้นะคะชื่อแบรนด์ว่า Pink Cat ค่ะตัวนี้นะคะขอบอกว่าขาวขึ้นเร็วมากเลยค่ะตัวนี้พี่แคทใช้มาได้2 ปีแล้วค่ะชอบมากเลยตัวนี้เป็นครีมบำรุงกลางคืนนะคะเดี๋ยวพี่แคทจะเปิดเนื้อครีมให้ดูเนื้อครีมจะเป็นแบบนี้เนื้อครีมจะเป็นสีขาวนะคะอันนี้พี่แคทใช้มาจะหมดกระปุกแล้วเราจะเอาเนื้อครีมให้ดูที่ชอบตัวนี้เพราะว่าตัวนี้จะเนื้อครีมบางเบาเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมเข้าผิวไวมากเลยนะแล้วที่สำคัญคือเราทาปุ๊บเนี่ยมันไม่เหนียวเนินหนาพี่แคทชอบอะไรที่ทาแล้วไม่เหนียวคือบางตัวมันจะเหนียวเนินหนาแบบตลอดเลยมันรู้สึกไม่สบายตัวแต่ตัวนี้ทาปุ๊บพอมันแห้งมันซึมเข้าผิวเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบเราไม่ได้ทาครีมเลยอะคือมันดีมากแล้วเห็นกระปุกแค่เนี้ยทาได้นานมากกระปุก50 กรัมซื้อมาปุกละ150 บาทอันนี้ก็จะหมดอีกปุกแล้วทาได้เป็นเดือนเลยนะเพราะว่ามันแบบแต้วออกมาแค่นิดเดียวมันก็ทาเกลี่ยได้ทั่วตัวเลยใครที่สนใจนะก็สามารถแอดไลน์ข้างล่างไปสั่งซื้อกันได้เลยนะพี่แคทว่าหน้าร้อนแบบนี้ดูแลผิวกันเป็นพิเศษสักนิดนึงเพราะว่าอากาศร้อนมากครีมกลางวันก็สำคัญกลางคืนก็สำคัญเหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาเรานอนหลับเนี่ยร่างกายของเราก็ต้องการบำรุงผิวเหมือนกันอย่าลืมดูแลบำรุงผิวของตัวเองด้วยนะคะฝากน้องๆกดติดตามตรงนี้ด้วยนะคะตรงปุ่มสีแดงตรงนี้นะแล้วอย่าลืมติดตามคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย